สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะห่างหายกันไปโดนไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะมามื้อนี้ตำบักม่วงกินกับอันชะอมกับอันนวยกระเจี๊ยบนะคะหมากระเจี๊ยบกินง่ายๆแบบนี้แหละค่ะมาคืออยากเห็นบักม่วงดกๆเนาะค่ะข้าวเหนียวเป็นหมึดๆคือเป็นฝนจิตตกค่ะพี่น้องค่ะมาอยากคือเก่าแหละพี่น้องมันมีเวลาลงคลิปชะอมมองง่ายอยู่ต้นเท่านี้กินง่ายๆแล้วเขาเยอะแยะบ่อยากตำไทยปูเข้มปูดองหมากระเจี๊ยบกรอบๆดีทำให้เวลาถ่ายคลิปพี่น้องลงภาพนิ่งเป็นส่วนหลายอุปสรรคหลายโพดให้กับข่าวตอนแล้วกำลังสิทายผู้ค้ากับเขาพี่น้องเป็นดูก็เลยบ่ค่อยนี่เวลาสิทายเสื้อสีได้กินกับเส้งแล้วบ่อยากแล้วพี่น้องกรอบดีไปละพี่น้องพอไม่คลิปหนาแล้วค่ะแซ่บ